เคยไหมครับก้มดูมือตัวเองทีไรก็งงเส้นยุ่งที่ตัดกันไปมากลางฝ่ามือเนี่ยตกลงมันเป็นแค่ลายมือของคนคิดมากหรือมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่กันแน่หรือเคยไหมครับที่รู้สึกว่าตัวเองมีเซนส์แบบแปลกๆแค่เห็นหน้าใครแวบแรกใจก็ตอบได้ทันทีว่าคนนี้มาดีหรือมาร้ายทั้งที่เขายังไม่ทันพูดอะไรสักคำแล้วก็แม่นซะด้วยแล้วเคยไหมครับที่เขาบอกว่ามีเส้นกากบาทแบบนี้คือคนมีบุญวาสนาดีแต่ทำไมชีวิตจริงเราถึงยังเหนื่อยยังต้องสู้ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอยู่ตลอดเวลาไม่เห็นจะสบายเหมือนที่เขาบอกเลยลองก้มมองดูฝ่ามือตัวเองดูทั้งสองข้างนะครับถ้าคุณเผลอพยักหน้าตอบว่าเคยเกิน2 ข้อยินดีด้วยครับคุณอาจจะเป็นคนส่วนน้อยที่มีรหัสลับบางอย่างติดตัวมาเรื่องพวกนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญความรู้สึกแม่นเหมือนตาเห็นหรือชีวิตที่ต้องสู้ยิบตากว่าชาวบ้านเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับแต่มันอาจเป็นผลลัพธ์ของการทำงานของสมองและนิสัยลึกๆที่ถูกบันทึกไว้บนมือคุณมาตั้งแต่เกิดแล้วสวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่เคยไหมพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปไขปริศนาความหมายของคำบางคำที่มันทำให้เราต้องถามตัวเองว่าเคยไหมเราก็เคยรู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเจ้าเส้นปริศนาเส้นนี้แหละครับที่เขาเรียกกันว่ากากบาทกลางฝ่ามือหรือ Mystic Cross ลืมเรื่องงมงายหรือเรื่องอภินิหารไปก่อนนะครับเพราะวันนี้เราจะมาดูกันในมุมที่จับต้องได้ว่าทำไมคนที่มีเส้นนี้ถึงมักจะเป็นคนเซนส์แรงทำไมเขาถึงบอกว่าเป็นลายมือของคนที่จะรวยหรือเป็นผู้นำและที่สำคัญที่สุดเส้นที่คุณเห็นอยู่บนมือนั้นสรุปแล้วเป็นของจริงหรือแค่รอยยับธรรมดาถ้าคุณพร้อมแล้วเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับเคยมีคำเปรียบเปรยที่น่าสนใจอยู่อันหนึ่งครับเขาบอกว่าฝ่ามือของมนุษย์เราเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับสมุดบันทึกเล่มหนาที่ธรรมชาติแอบจดบันทึกการทำงานของสมองและจิตใจเราเอาไว้แบบเงียบๆลองจินตนาการภาพตามผมนะครับถ้าเราเปรียบพื้นที่ตรงกลางฝ่ามือของคุณเป็นเหมือนทุ่งราบกว้างใหญ่ในทุ่งราบแห่งนี้จะมีแม่น้ำสายหลักไหลผ่านอยู่2 สายเสมอสายแรกอยู่ด้านบนใกล้นิ้วก้อยไหลยาวเข้ามาหาใจกลางฝ่ามือเส้นนี้แหละครับคือเส้นใจตัวแทนของอารมณ์ความรู้สึกความรักและความอ่อนไหวส่วนแม่น้ำอีกสายที่ไหลขนานอยู่ด้านล่างลงมาก็คือเส้นสมองตัวแทนของตรรกะเหตุผลการคำนวณและความเยือกเย็นโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยแม่น้ำ2 สายนี้มักจะไหลขนานกันไปเรื่อยๆเหมือนทางรถไฟที่ไม่ค่อยได้มาบรรจบกันหรอกครับเพราะธรรมชาติของมนุษย์เราถ้าวันไหนใช้อารมณ์นำเหตุผลก็จะหายไปหรือถ้าวันไหนใช้เหตุผลจ๋าๆความรู้สึกก็จะถูกกดเอาไว้มันแยกการทำงานกันชัดเจนแบบนั้นแต่ความมหัศจรรย์ของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมันอยู่ตรงนี้ครับสำหรับบางคนธรรมชาติกลับเล่นตลกหรืออาจจะจงใจมอบของขวัญบางอย่างให้ด้วยการสร้างสะพานพิเศษขึ้นมาเชื่อมแม่น้ำ2 สายนี้เข้าด้วยกันสะพานที่ว่านี้แหละครับคือเส้นที่ลากตัดกันฉับไวเป็นรูปกากบาทหรือรูปตัว X เชื่อมระหว่างเส้นใจกับเส้นสมองเข้าหากันอย่างพอดิบพอดีลองนึกดูสิครับว่าการที่มีสะพานเชื่อมระหว่างอารมณ์กับเหตุผลมันหมายความว่ายังไงในทางจิตวิทยาลายมือเขาตีความว่านี่คือสัญลักษณ์ของระบบประสาทที่เชื่อมโยงกันอย่างมหาศาลครับคนที่มีเส้นนี้สมองซีกซ้ายที่เป็นตรรกะและสมองซีกขวาที่เป็นจินตนาการมันคุยกันรู้เรื่องและคุยกันเร็วกว่าคนปกตินี่แหละครับคือคำตอบว่าทำไมคุณถึงมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำจนหน้าขนลุกเพราะในขณะที่คุณรู้สึกเอะใจซึ่งมาจากอารมณ์สมองส่วนเหตุผลของคุณมันก็ประมวลผลข้อมูลในเสี้ยววินาทีไปพร้อมกันแล้วโดยที่คุณไม่รู้ตัวมันไม่ใช่เวทมนต์หรอกครับแต่มันคือซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่อยู่ในหัวของคุณต่างหากที่ทำงานเร็วซะจนคุณนึกว่าตัวเองเดาแม่น
แต่ช้าก่อนนะครับในเรื่องเล่าที่แสนวิเศษนี้มันมีกับดักหลุมใหญ่ที่หลายคนมักจะตกลงไปแล้วเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองมีของดีลองเพ่งมองลงไปที่กลางฝ่ามือของคุณอีกครั้งชัดๆนะครับถ้าตรงกลางทุ่งราบแห่งนั้นแทนที่จะมีสะพานเส้นใหญ่คมชัดแต่มันกลับเต็มไปด้วยเส้นฝอยเล็กๆขีดข่วนไปมายุ่งเหยิงเหมือนใยแมงมุมหรือเหมือนรอยยับของกระดาษทิชชู่ที่ถูกขยำอันนั้นต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนิดหนึ่งครับเพราะในทางวิทยาศาสตร์ลายมือเส้นฝอยพวกนี้ไม่ได้เรียกว่ากากบาทศักดิ์สิทธิ์แต่มันคือเส้นเครียดหรือร่องรอยของความวิตกกังวลครับเปรียบเหมือนสนามรบที่ยังไม่สงบครับจิตใจของคุณอาจจะกำลังว้าวุ่นคิดวกวนไปมาไม่นิ่งเส้นประสาทที่ปลายนิ้วและฝ่ามือมันเลยฟ้องออกมาเป็นเส้นยุ่งแบบนั้นคนกลุ่มนี้มักจะเป็นคนที่คิดเยอะครับคิดเล็กคิดน้อยเก็บทุกเรื่องมาใส่ใจจนสมองไม่ได้พักผ่อนซึ่งต่างจากคนที่มีกากบาทของจริงพวกนั้นเส้นเขาจะคมลึกและชัดเจนเหมือนรอยมีดกรีดบ่งบอกถึงความเด็ดขาดและพลังจิตที่โฟกัสได้ดีเยี่ยมทีนี้ถ้าคุณลองส่องไฟดูแล้วเขี่ยเส้นฝอยๆพวกนั้นออกไปแล้วเจอสะพานกากบาทของจริงที่ซ่อนอยู่เส้นที่เชื่อมใจกับสมองเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบคำถามที่น่าตื่นเต้นต่อมาที่ผมอยากชวนคุณตั้งข้อสังเกตก็คือเจ้าสัญลักษณ์ลึกลับนี้มันไปโผล่เด่นชัดอยู่บนมือข้างไหนของคุณกันแน่ลองดูสิครับข้างซ้ายหรือข้างขวาหรือว่ามีทั้งสองข้างเพราะตำแหน่งของมือเนี่ยแหละครับคือลายแทงชิ้นสำคัญที่จะไขความลับว่าพลังพิเศษในตัวคุณหรือความรู้สึกที่ว่าทำบุญไม่ขึ้นหรือต้องเหนื่อยก่อนถึงจะรวยเนี่ยมันมีที่มาที่ไปจากอะไรกันแน่มือแต่ละข้างมันเล่าเรื่องราวที่มาของพลังคุณต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยล่ะครับเหมือนหนังคนละม้วนเลยทีเดียวเอาล่ะครับสำหรับใครที่ก้มดูมือซ้ายของตัวเองแล้วเห็นเส้นกากบาทหรือ Mystic Cross ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนชนิดที่ว่าไม่ต้องเพ่งเล็งอะไรมากก็เห็นเส้นขีดตัดกันเป็นร่องลึกผมขอบอกเลยว่าคุณคือคนที่มีความเก๋าระดับตำนานซ่อนอยู่ในตัวครับทำไมผมถึงใช้คำว่าเก๋าเพราะในศาสตร์ของการดูลายมือไม่ว่าจะของไทยจีนหรือแม้แต่ของพวกยิปซีตะวันตกเขามีความเชื่อที่ตรงกันอยู่อย่างหนึ่งครับว่ามือซ้ายคือสิ่งที่ติดตัวมาแต่เกิดเปรียบเสมือนมรดกตกทอดที่คุณปู่ย่าตายายหรือบรรพบุรุษของคุณยัดใส่มือมาให้ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณร้องอุแหวลืมตาดูโลกลองจินตนาการดูนะครับว่าร่างกายและสมองของคุณเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่เอี่ยมที่เพิ่งแกะกล่องแต่สำหรับคนที่มีกากบาทที่มือซ้ายเนี่ยพิเศษกว่าชาวบ้านตรงที่ว่าเครื่องของคุณไม่ได้ว่างเปล่าครับแต่มันดันมีข้อมูลลับหรือโปรแกรมพิเศษถูกติดตั้งมาให้แล้วเสร็จสับตั้งแต่โรงงานคุณเลยมักจะมีอาการที่เขาเรียกว่ารู้อะไรโดยไม่ต้องเรียนอยู่บ่อยๆเคยไหมครับกับเหตุการณ์ที่อธิบายยากที่ฝรั่งเขาเรียกว่าเดจาวูสมมุติว่าคุณเพิ่งเคยไปเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่งเป็นครั้งแรกอาจจะเป็นวัดเก่าแก่ทางเหนือหรือจะเป็นตึกแถวโบราณสักที่หนึ่งทันทีที่คุณก้าวเท้าเข้าไปสูดกลิ่นอายของสถานที่นั้นจู่ๆขนแขนของคุณก็ลุกสู้ขึ้นมาแล้วความรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาดก็ถาโถมเข้ามาในใจภาพในหัวมันซ้อนทับขึ้นมาเหมือนกับว่าเฮ้มุมนี้เราเคยมานั่งแล้วนี่นาหรือเดี๋ยวต้องมีคนเดินออกมาจากประตูบานนั้นแน่เลยแล้วสักพักก็มีคนเดินออกมาจริงๆหรือเคยไหมครับที่เจอหน้าคนแปลกหน้าครั้งแรกแต่กลับรู้สึกผูกพันเหมือนรู้จักกันมาเป็น10 ปีคุยกันถูกคอแบบมองตาก็รู้ใจในขณะที่บางคนแค่เห็นหน้าแวบเดียวใจคุณกลับสั่งให้ถอยห่างทันทีทั้งที่เขายังไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วสุดท้ายเขาก็เผยท่าแท้ออกมาว่าเป็นคนไม่ดีจริงๆเหมือนที่คุณสังหรณ์ใจไว้
สิ่งเหล่านี้แหละครับคือการทำงานของกากบาทมือซ้าย ในทางวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาเราอาจจะอธิบายปรากฏการณ์นี้ว่ามันคือสัญชาตญาณดิบ primal instinct ที่ถูกส่งต่อผ่านพันธุกรรมครับลองนึกภาพตามนะครับว่าบรรพบุรุษของคุณในอดีตอาจจะเป็นคนที่ต้องใช้ชีวิตท่ามกลางอันตรายต้องคอยสังเกตเสียงใบไม้ไหวต้องคอยจับสังเกตแววตาคนศัตรูเพื่อเอาตัวรอดทักษะการเอาตัวรอดเหล่านั้นแหละครับมันไม่ได้หายไปไหนแต่มันถูกบันทึกไว้ใน DNA และส่งต่อมาถึงคุณกลายเป็นเสาอากาศที่ไวต่อความรู้สึกมากกว่าคนปกติคนที่มีกากบาทมือซ้ายจึงเปรียบเสมือนคนที่มี Wi-Fi ส่วนตัวเชื่อมต่อกับคลาวด์ข้อมูลขนาดใหญ่ของจักรวาลครับคุณมักจะฝันแม่นฝันเตือนภัยหรือบางทีแค่นึกถึงใครคนนั้นก็โทรมาหาพอดีมันคือความสามารถในการจูนคลื่นพลังงานรอบตัวได้เก่งกว่าคนอื่นแต่เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอครับข้อเสียเปรียบของคนกลุ่มนี้คือคุณมักจะเป็นคนคิดมากและอ่อนไหวง่ายยิ่งกว่ากระดาษทิชชู่โดนน้ำเพราะเรดาร์ของคุณมันทำงานตลอดเวลาคุณเลยเผลอไปรับอารมณ์ของคนอื่นเข้ามาเป็นของตัวเองเวลาเห็นใครเศร้าคุณก็เศร้าตามจนดิ่งเวลาเห็นใครโกรธคุณก็รู้สึกอึดอัดจนปวดหัวบางทีการมีเซนส์แรงเกินไปมันก็เหมือนคำสาปนะครับเพราะคุณจะรู้ความจริงในสิ่งที่บางทีคุณก็ไม่อยากจะรู้เช่นรู้ว่าเพื่อนกำลังโกหกรู้ว่าแฟนกำลังปิดบังอะไรบางอย่างทั้งที่บางครั้งการแกล้งโง่บ้างอาจจะทำให้ชีวิตมีความสุขกว่าดังนั้นใครที่มีกากบาทที่มือซ้ายจงภูมิใจเถอะครับว่าคุณคือผู้สืบทอดที่มีของดีติดตัวมาเปรียบเหมือนคนที่ได้รับมรดกเป็นเข็มทิศชั้นดีที่จะช่วยนำทางให้คุณรอดพ้นจากภัยอันตรายได้เสมอขอแค่คุณเรียนรู้ที่จะเชื่อในสัญชาตญาณแวบแรกของตัวเองและรู้จักวิธีที่จะปิดสวิตช์เรดาร์บ้างเพื่อให้ใจได้พักผ่อนไม่ต้องไปรับรู้เรื่องของชาวบ้านทุกเรื่องเท่านี้คุณก็สามารถใช้ชีวิตอยู่กับพรสวรรค์พิเศษนี้ได้อย่างมีความสุขแล้วครับแต่ถ้าลองสำรวจดูแล้วกากบาทของคุณมันไม่ได้อยู่ที่มือซ้ายแต่ดันย้ายมาประทับตราอยู่อย่างชัดเจนที่มือขวาแทนอันนี้ผมต้องขอให้คุณตั้งใจฟังให้ดีเลยนะครับเพราะเรื่องราวมันจะเปลี่ยนไปเป็นหนังคนละม้วนเลยครับในขณะที่มือซ้ายคือเรื่องของมรดกตกทอดหรือบุญเก่าที่บรรพบุรุษให้มาแต่มือขวาคือตำนานของนักสร้างและนักสู้ที่คุณเป็นคนขีดเขียนชะตาชีวิตขึ้นมาด้วยมือของตัวเองล้วนๆครับในทางหัตถศาสตร์หรือศาสตร์ลายมือเขาจะยกย่องคนที่มีกากบาทที่มือขวาว่า the self-made หรือคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้ด้วยลำแข้งของตัวเองลองสังเกตย้อนกลับไปดูชีวิตตัวเองสิครับผมเชื่อว่าคนที่มีเส้นนี้ที่มือขวาส่วนใหญ่มักจะไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองหรือต่อให้เกิดมาสบายชีวิตช่วงหนึ่งก็ต้องเจอจุดพลิกผันให้ต้องออกไปผจญภัยต้องล้มลุกคลุกคลานเจอบททดสอบที่หนักหนาสาหัสกว่าคนรุ่นเดียวกันแต่สังเกตไหมครับว่าทุกครั้งที่คุณล้มคุณจะลุกขึ้นมาได้ใหม่เสมอแถมยังแข็งแกร่งกว่าเดิมเติบโตขึ้นกว่าเดิมเหมือนเหล็กที่ยิ่งทุบก็ยิ่งแกร่งรู้ไหมครับว่าทำไมเพราะในทางวิทยาศาสตร์ทางสมองหรือ neuroplasticity เขาอธิบายว่าทุกครั้งที่เราเรียนรู้จากความผิดพลาดทุกครั้งที่เรากัดฟันสู้กับปัญหาสมองของเราจะสร้างวงจรประสาทใหม่ๆขึ้นมาเชื่อมโยงกันรอยกากบาทที่มือขวาของคุณมันจึงเปรียบเสมือนเหรียญตรากล้าหาญที่ธรรมชาติประทับไว้ให้เพื่อเป็นหลักฐานว่าคุณผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนสมองของคุณพัฒนาไปไกลกว่าคนทั่วไปแล้วครับและไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดที่ผมต้องขอดอกจันตัวโตไว้สำหรับคนกลุ่มนี้เลยก็คือคุณคือคนที่มีวาจาศิษย์ติดตัวมาครับฟังดูเหมือนเรื่องเหนือธรรมชาตินะครับแต่เรื่องนี้มีคำอธิบายทางจิตวิทยาที่น่าสนใจมากๆรองรับอยู่เคยไหมครับ
เวลาที่คุณโมโหใครมากๆจนเผลอหลุดปากแช่งเขาออกไปไม่ต้องถึงขนาดจุดธูปสาปแช่งหรอกครับแค่บ่นอุบอิบในใจหรือพูดด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวว่าระวังเถอะเดี๋ยวก็รถยางแตกหรือขอให้งานพังแล้วเชื่อไหมครับว่าไม่ทันข้ามวันหรือบางทีไม่ทันข้ามชั่วโมงด้วยซ้ำคนคนนั้นก็เจอเรื่องไม่ดีเข้าจริงๆจนบางทีตัวคุณเองยังแอบตกใจแล้วรู้สึกผิดว่าเฮ้ยเราไม่น่าพูดแบบนั้นเลยปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดจากเวทมนต์ดำอะไรหรอกครับแต่มันเกิดจากพลังจิตหรือโฟกัสของคุณที่เข้มข้นและรุนแรงกว่าคนปกติคนที่มีกากบาทมือขวาเวลาตั้งใจจะทำอะไรหรือเพ่งเล็งไปที่สิ่งไหนสมองของคุณจะรวมพลังงานทั้งหมดพุ่งไปที่จุดนั้นเหมือนแสงเลเซอร์ครับในทางจิตวิทยาเราเรียกว่า self-fulfilling prophecy หรือคำทำนายที่เป็นจริงด้วยการกระทำเมื่อคุณพูดอะไรออกมาด้วยความเชื่อมั่นอันแรงกล้าน้ำเสียงแววตาและคลื่นรังสีอำมหิตในทางบวกหรือลบที่คุณแผ่ออกมามันจะไปส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างทันทีครับถ้าคุณเป็นหัวหน้าคนแล้วคุณพูดฟันธงว่าโปรเจกต์นี้ต้องสำเร็จลูกน้องจะรู้สึกเชื่อตามทันทีและมีพลังฮึดสู้แต่ถ้าคุณพูดว่าเจ๊งแน่ๆลูกน้องก็จะหมดกำลังใจทันทีเหมือนกันนี่คืออิทธิพลของวาจาสิทธิ์ที่เกิดจากบารมีที่คุณสร้างมาดังนั้นผมมีคำเตือนที่สำคัญมากๆเหมือนฉลากยาข้างขวดที่ต้องแปะไว้ให้คนมีกากบาทมือขวาเลยครับคือจงระวังคำพูดของคุณให้เหมือนระวังปืนที่บรรจุกระสุนโดยเฉพาะเวลาโกรธหรือเวลาขาดสติห้ามพูดห้ามแช่งห้ามตัดสินใครเด็ดขาดให้ใช้วิธีนับ1 ถึง 100หรือเดินหนีไปก่อนเพราะคำพูดของคุณมันเป็นอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงมากถ้าคุณเผลอพูดสิ่งไม่ดีออกไปนอกจากมันจะไปทำร้ายคนอื่นแล้วแรงสะท้อนกลับนั้นอาจจะเหวี่ยงกลับมาทำร้ายตัวคุณเองให้เจ็บปวดกว่าเดิมเหมือนบูมเมอแรงแต่ในทางกลับกันถ้าคุณรู้จักใช้พรสวรรค์นี้ให้เป็นประโยชน์หมั่นพูดแต่สิ่งดีๆหมั่นอวยพรผู้คนหรือใช้คำพูดสร้างแรงบันดาลใจคุณจะกลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่และเป็นที่รักได้อยังง่ายดายเลยครับลองสังเกตดูนะครับว่าพวกมหาเศรษฐีหรือนักพูดระดับโลกหลายคนก็มีเส้นกากบาทที่มือขวานี้แหละครับเพราะเขาคือคนที่เปลี่ยนคำพูดให้กลายเป็นความจริงได้แล้วคุณล่ะครับวันนี้คุณใช้ปากของคุณสร้างเรื่องดีๆหรือเผลอไปทำร้ายใครโดยไม่รู้ตัวบ้างหรือเปล่าลองเก็บไปคิดดูนะครับมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่พลิกชีวิตได้เลยทีเดียวแล้วถ้าใครที่แบมือออกมาแล้วต้องร้องโอ้โหดังๆในใจเพราะปรากฏว่าเจ้าเส้นกากบาทหรือมิสติกครอสที่เราตามหากันเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ข้างเดียวแต่มันดันปรากฏหราอยู่บนฝ่ามือทั้งสองข้างของคุณเลยไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาก็มีเส้นกากบาทขีดชัดเจนเหมือนกันเป๊ะๆถ้าคุณเป็นคนกลุ่มนี้ผมบอกได้คำเดียวเลยครับว่าคุณคือระดับแรร์ไอเทมของจริงครับในตำราหัตถศาสตร์หลายสำนักเขาเรียกคนกลุ่มนี้ว่า The Chosen One หรือผู้ถูกเลือกครับฟังดูเท่ใช่ไหมครับฟังดูเหมือนพระเอกในหนังที่กำลังจะกู้โลกแต่เดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งรีบดีใจไปเพราะในโลกแห่งความเป็นจริงการเป็นผู้ถูกเลือกนั้นมันมักจะมาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่ายแพงกว่าคนอื่นเสมอลองจินตนาการดูนะครับมือซ้ายคือสัญชาตญาณดิบและบุญเก่าจากบรรพบุรุษส่วนมือขวาคือพลังแห่งการสร้างและวาจาสิทธิ์ในปัจจุบันการที่คุณมีทั้งสองอย่างนี้อยู่ในตัวคนเดียวมันเหมือนกับคุณมีเครื่องยนต์ไฮบริดที่ทรงพลังมหาศาลครับสมองของคุณสามารถทำงานประสานกันระหว่างซีกซ้ายและซีกขวาได้อย่างสมบูรณ์แบบจนน่าตกใจคุณเป็นคนที่มีทั้งเหตุผลที่เฉียบคมและความรู้สึกที่ลึกซึ้งอยู่ในตัวคนคนเดียว
ซึ่งในทางจิตวิทยาเราเรียกคนลักษณะนี้ว่า High Empathy หรือคนที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นสูงมากๆครับสูงขนาดไหนสูงขนาดที่ว่าคุณเปรียบเสมือนฟองน้ำที่มีชีวิตครับเวลาคุณเดินเข้าไปในห้องที่มีคนทะเลาะกันหรือมีความตึงเครียดต่อให้ยังไม่มีใครพูดอะไรสักคำคุณจะรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออกหรือบางทีก็ปวดหัวตุบๆขึ้นมาทันทีเพราะคุณเผลอไปซึมซับพลังงานลบของคนอื่นเข้ามาไว้ในตัวและด้วยความที่คุณเข้าใจคนอื่นเก่งขนาดนี้แหละครับมันเลยทำให้ชีวิตของคุณมักจะตกอยู่ในสถานะที่ปรึกษาจำเป็นหรือถังขยะระบายอารมณ์ของเพื่อนฝูงอยู่เสมอเคยไหมครับที่ไม่ว่าจะไปอยู่กลุ่มไหนสุดท้ายเพื่อนๆก็ต้องวิ่งเอาเรื่องทุกข์ใจมาเล่าให้คุณฟังคนนู้นอกหักคนนี้ตกงานคนนั้นทะเลาะกับแฟนทุกคนวิ่งเข้าหาคุณหมดเพราะเขาคุยกับคุณแล้วเขาสบายใจเขาได้รับพลังดีๆกลับไปแต่ตัวคุณเองล่ะครับพอเพื่อนกลับไปหมดแล้วคุณกลับต้องมานั่งหมดแรงเหมือนโดนสูบวิญญาณบางทีก็นั่งร้องไห้คนเดียวเพราะแบกรับความรู้สึกของคนทั้งโลกเอาไว้จนหนักอึ้งไปหมดคำถามที่น่าเจ็บปวดที่คนมีสองมือมักจะถามตัวเองบ่อยๆก็คือทำไมต้องเป็นเราทำไมชีวิตคนอื่นเขาดูง่ายจังกินอิ่มนอนหลับเที่ยวเล่นสบายใจแต่ทำไมชีวิตเราถึงมีแต่บททดสอบเข้ามาไม่หยุดหย่อนเดี๋ยวเรื่องงานเดี๋ยวเรื่องครอบครัวเดี๋ยวเรื่องสุขภาพเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดที่ถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นลูกแล้วลูกเล่าจนบางครั้งคุณก็รู้สึกท้อแท้และน้อยใจโชคชะตาว่านี่หรอคนมีบุญทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้ผมอยากจะบอกความลับข้อหนึ่งให้คุณฟังครับในมุมมองของปรัชญาและจิตวิญญาณสาเหตุที่ชีวิตของคุณต้องเจอกับบททดสอบที่โหดหินกว่าชาวบ้านไม่ใช่เพราะคุณโชคร้ายนะครับแต่มันเป็นเพราะคุณแข็งแกร่งพอที่จะรับมันไหวต่างหากครับธรรมชาติกำลังฝึกฝนคุณอยู่ครับเหมือนเหล็กกล้าที่ต้องผ่านไฟร้อนๆและการทุบตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึงจะกลายเป็นดาบที่คมกริบได้คนที่มีกากบาทสองมือส่วนใหญ่มักจะมีชีวิตที่เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ครับคุณอาจจะเคยผ่านจุดที่ตกต่ำที่สุดหรือจุดที่เกือบจะไม่รอดมาแล้วแต่เพราะเหตุการณ์เหล่านั้นแหละครับที่ทำให้คุณเข้าใจความทุกข์ของมนุษย์อย่างถ่องแท้ทำให้คุณกลายเป็นเสาหลักที่แข็งแกร่งเป็นที่พึ่งให้กับคนที่อ่อนแอกว่าได้ลองมองย้อนกลับไปดูสิครับวันที่คุณผ่านเรื่องเลวร้ายมาได้คุณกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเก่งขึ้นและเข้าใจโลกมากขึ้นใช่ไหมล่ะครับดังนั้นหน้าที่ของคุณไม่ใช่การน้อยใจโชคชะตาครับแต่คือการรักษาสมดุลคุณต้องเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้ที่ฉลาดให้ความช่วยเหลือคนอื่นได้แต่ต้องไม่ลืมที่จะสร้างเกราะป้องกันให้ใจตัวเองด้วยอย่าปล่อยให้ใครมาทิ้งขยะในใจคุณจนล้นและที่สำคัญคุณต้องหาเวลาชาร์จแบตให้ตัวเองเงียบๆอาจจะเป็นการไปนั่งโง่ๆริมทะเลหรือการนั่งสมาธิเงียบๆเพราะเครื่องยนต์ไฮบริดอย่างคุณถ้าได้พักชาร์จพลังเต็มที่แล้วไม่มีอะไรในโลกนี้ที่คุณทำไม่ได้ครับทีนี้นอกจากการก้มหน้าก้มตาดูเส้นลายมือบนฝ่ามือแล้วผมอยากชวนคุณลองเงยหน้าขึ้นมาแล้วหันกลับมาสำรวจเพื่อนสนิทที่อยู่กับคุณมาตลอด24ชั่วโมงดูบ้างครับเพื่อนคนนี้ก็คือร่างกายของคุณนั่นเองลองสังเกตดูนะครับว่าสำหรับคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือหรือคนที่มีสัญชาตญาณไวเป็นพิเศษเนี่ยมักจะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับร่างกายบ่อยกว่าคนอื่นเคยไหมครับที่จู่ๆก็เกิดอาการป่วยการเมืองขึ้นมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยในเวลาที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญลองจินตนาการภาพเหตุการณ์ดูนะครับสมมุติว่าวันนี้คุณมีนัดคุยงานสำคัญหรือกำลังจะจดประกาศเซ็นสัญญาซื้อขายบ้านทุกอย่างดูดีไปหมดตัวเลขในกระดาษก็สวยงามขนขายก็พูดจาดีน่าเชื่อถือเหตุผล108ประการบอกคุณว่าเอาเลยลุยเลยคุ้มแน่นอนแต่ในวินาทีที่คุณกำลังจะหยิบปากกาหรือกำลังจะกดโอนเงินในแอปมือถือจู่ๆท้องไส้ของคุณก็เกิดอาการปั่นป่วนขึ้นมาอย่างรุนแรงครับ
มันไม่ใช่ความรู้สึกหิวข้าวและไม่ใช่ความรู้สึกปวดท้องเข้าห้องน้ำแบบท้องเสียนะครับแต่มันเป็นความรู้สึกมวนท้องเหมือนมีก้อนอะไรมาจุกอยู่ที่คอหอยหรือเหมือนมีผีเสื้อนับ100ตัวบินว่อนอยู่ในท้องจนคุณรู้สึกคลื่นไส้อยากจะอาเจียนออกมาดื้อๆทั้งที่เมื่อเช้าคุณก็ทานอาหารปกติไม่ได้กินของแสลงอะไรเลยหรืออีกเหตุการณ์หนึ่งที่เจอกันบ่อยมากครับเคยไหมครับเวลาที่คุณต้องไปเจอใครบางคนอาจจะเป็นเพื่อนใหม่หรือคนรู้จักที่ใครๆก็บอกว่าเขาเป็นคนดีเป็นคนน่ารักหน้าตาเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาไพเราะสนอหูแต่แปลกไหมครับยิ่งคุยกับเขาคุณกลับยิ่งรู้สึกเหนื่อยเหมือนโดนสูบพลังงานบางทีก็เริ่มปวดตุบๆที่ขมับอาการเหมือนไมเกรนจะขึ้นหรือรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ทั่วท้องเหมือนมีก้อนหินหนักๆมาทับอยู่ที่หน้าอกจนคุณรู้สึกอยากจะขอตัวเดินหนีออกมาจากตรงนั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้าคุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเผลอไปกินยาแก้ปวดหรือคิดว่าตัวเองพักผ่อนน้อยผมอยากจะบอกว่าช้าก่อนครับอย่าเพิ่งรีบไปโทษความเจ็บปวดทางกายเพราะในมุมมองของจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์ทางสมองสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่นี้เขาเรียกว่า somatic marker หรือสัญญาณเตือนภัยทางชีวภาพครับลองเปรียบเทียบแบบให้เห็นภาพง่ายๆนะครับร่างกายของเราเนี่ยเปรียบเสมือนบอดี้การ์ดส่วนตัวที่ซื่อสัตย์และตาไวมากๆในขณะที่สมองส่วนหน้าของคุณส่วนที่เป็นเหตุผลกำลังมัวแต่ฟังคำพูดหวานหูหรือกำลังคำนวณตัวเลขกำไรขาดทุนอยู่นั้นจิตใต้สำนึกของคุณซึ่งทำงานเร็วกว่าแสงมันได้ทำการสแกนสิ่งผิดปกติรอบตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับมันอาจจะสังเกตเห็นแววตาที่ไม่จริงใจของคู่สนทนามันอาจจะจับสังเกตน้ำเสียงที่สั่นเครือตอนเขาพูดโกหกหรือมันอาจจะจำบรรยากาศที่ไม่น่าไว้วางใจได้ข้อมูลเหล่านี้สมองส่วนเหตุผลมองไม่เห็นหรอกครับเพราะมันละเอียดอ่อนเกินไปแต่จิตใต้สำนึกเห็นครับปัญหาก็คือจิตใต้สำนึกกับร่างกายเนี่ยมันพูดภาษาคนไม่เป็นครับมันตะโกนบอกคุณเป็นประโยคไม่ได้ว่าเจ้านายครับอย่าเซ็นสัญญานะครับผู้ชายคนนี้กำลังโกงเรามันทำไม่ได้ครับแล้วมันทำยังไงล่ะมันก็เลยต้องใช้วิธีส่งสัญญาณผ่านความเจ็บปวดหรือความรู้สึกไม่สบายตัวแทนครับมันสั่งให้ลำไส้บีบตัวแรงๆเพื่อให้คุณหยุดชะงักที่เขาเรียกว่า gut feeling ไงครับเพราะลำไส้มีเซลล์ประสาทเยอะจนได้ฉายาว่าสมองที่สองมันสั่งให้กล้ามเนื้อคอบ่าไหล่เกร็งตัวจนปวดหัวเพื่อเตือนว่าคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดเกินไปหรือสั่งให้ขนลุกสู้เพื่อบอกว่าสถานที่นี้มีอันตรายให้รีบหนีไปโดยเฉพาะคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือซึ่งถือว่าเป็นคนที่มีระบบรับสัมผัสไวกว่าชาวบ้านหลายเท่าระบบเตือนภัยของคุณจะทำงานรุนแรงและชัดเจนกว่าคนอื่นเสมอครับในขณะที่คนอื่นอาจจะแค่รู้สึกตะขิดตะขวงใจนิดหน่อยแต่คุณอาจจะถึงขั้นอาเจียนหรือหน้ามืดไปเลยก็ได้เพราะร่างกายคุณพยายามจะขัดขวางสุดชีวิตไม่ให้คุณทำพลาดน่าเสียดายครับที่คนส่วนใหญ่ในยุคนี้เราถูกสอนให้ใช้แต่เหตุผลจนลืมฟังเสียงร่างกายเรามักจะบอกตัวเองว่าอย่าคิดมากนะไม่มีอะไรหรอกเขาดูเป็นคนดีจะตายหรือปวดท้องนิดหน่อยทนเอาเดี๋ยวงานก็เสร็จแล้วหารู้ไม่ว่านั่นคือการที่คุณกำลังเอามือไปปิดปากบอดี้การ์ดที่หวังดีที่สุดของคุณอยู่ดังนั้นผมอยากฝากข้อคิดสำคัญไว้ครับครั้งหน้าถ้าคุณต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆหรือต้องพาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงลองหยุดนิ่งๆแล้วฟังเสียงร่างกายตัวเองดูสักนิดครับถ้าปากบอกว่าใช่สมองบอกว่าโอเคแต่ใจมันหวิวหรือท้องมันปั่นป่วนแบบไร้สาเหตุให้คุณไว้ก่อนเลยครับหยุดก่อนชะลอไว้ก่อนถอยออกมาตั้งหลักสักก้าวหรือถ้าต้องปฏิเสธใครก็ปฏิเสธไปเถอะครับอย่าไปเกรงใจคนอื่นมากกว่าเกรงใจความรู้สึกตัวเองเพราะร่างกายของคุณมันรักคุณครับมันอยู่ข้างเดียวกับคุณเสมอและมันไม่เคยโกหกเชื่อเถอะครับว่า
อาการปวดหัวหรือมวนท้องในวันนั้นอาจจะเป็นฮีโร่ที่ช่วยเซฟชีวิตหรือเซฟเงินในกระเป๋าของคุณไว้ไม่ให้สูญเปล่าได้ครับเคยไหมครับย้อนกลับไปสมัยตอนที่เรายังนั่งสอบอยู่ในห้องเรียนนั่งจ้องข้อสอบข้อหนึ่งที่ดูเหมือนจะยากก็ไม่ยากจะง่ายก็ไม่ง่ายวินาทีแรกที่สายตาคุณกวาดไปเห็นโจทย์ปุ๊บแวบแรกในใจคุณมันตะโกนบอกทันทีว่าตอบข้อขอไข่สิข้อนี้แหละใช่แน่ๆแต่ทันทีที่คุณกำลังจะจดปากกากบาทลงไปเสียงที่สองในหัวก็ดังแทรกขึ้นมาขัดจังหวะทันทีครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์ชอบหลอกนะลองดูข้อคอควายหน่อยไหมมันดูมีหลักการกว่านะหรือข้ององูก็เป็นไปได้นะลองคิดวิเคราะห์ดูดีๆสิแล้วคุณก็นั่งคิดนั่งคำนวณนั่งหาเหตุผล108มาหักล้างความรู้สึกแรกจนสุดท้ายคุณก็ตัดสินใจเปลี่ยนคำตอบจากขอไข่ไปกาข้อคอควายด้วยความมั่นใจในตรรกะของตัวเองแล้วผลเป็นยังไงครับพอเฉลยออกมาข้อขอไข่ถูกต้องวินาทีนั้นคุณแทบอยากจะทุบโต๊ะร้องโอดโอยด้วยความเจ็บใจว่ารู้นี้เชื่อความรู้สึกแรกตั้งแต่ทีแรกก็ดีแล้วนี่แหละครับคือภาพจำลองของกับดักที่ร้ายกาจที่สุดของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเราเรียกสภาวะนี้ว่าการวิเคราะห์จนเป็นอัมพาตหรือ analysis paralysis ครับเรื่องตลกร้ายของคนมีเส้นนี้ก็คือด้วยความที่คุณมีสะพานเชื่อมระหว่างสมองกับหัวใจที่แข็งแรงมากมันเลยทำให้คุณมีอาวุธครบมือทั้งสองอย่างครับคุณมีสัญชาตญาณที่คมกริบหัวใจแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ดันมีสมองที่ฉลาดเป็นกรดชอบคิดวิเคราะห์แยกแยะติดตัวมาด้วยปัญหามันเกิดตรงนี้ครับธรรมชาติของสัญชาตญาณหรือเซนส์เนี่ยมันทำงานเร็วเหมือนสายฟ้าแลบครับมันมาแวบเดียวแล้วก็ไปมันคือเสียงกระซิบเบาๆที่บอกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดให้คุณรู้ในเสี้ยววินาทีแรกแต่ธรรมชาติของสมองและเหตุผลมันทำงานช้ากว่าครับแต่มันเสียงดังกว่ามากมันเหมือนคนที่ชอบโวยวายชอบยกแม่น้ำทั้งห้าชอบเอาข้อมูลสถิติความน่าจะเป็นและความกลัวมาอ้างอิงเต็มไปหมดสำหรับคนที่มีกากบาทเวลาที่คุณปิ๊งแวบไอเดียอะไรดีๆขึ้นมาได้เช่นเฮ้ยอยากขายของอันนี้จังน่าจะรุ่งหรือเฮ้ยซื้อที่ดินตรงนี้เก็บไว้ดีกว่านั่นคือเซนส์ของคุณกำลังทำงานครับแต่พอผ่านไปไม่ถึง1 นาทีสมองอัจฉริยะของคุณก็จะเริ่มทำงานต่อทันทีครับจะดีเหรอเศรษฐกิจแบบนี้นะคนอื่นเขาไม่เห็นทำกันเลยถ้าเจ๊งขึ้นมาจะทำยังไงข้อมูลสถิติมันบอกว่าเสี่ยงนะแล้วสุดท้ายเสียงโวยวายของเหตุผลก็จะดังกลบเสียงกระซิบของหัวใจจนมิดคุณก็เลยไม่ทำคุณก็เลยลังเลแล้วปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดลอยไปจนกระทั่งมารู้ตัวอีกทีตอนเห็นคนอื่นเขาทำแล้วรวยไปแล้วคุณก็ได้แต่นั่งตบเข่าฉาดใหญ่แล้วพูดคำเดิมซ้ำๆว่ารู้งี้ทำตั้งนานแล้วนี่คือเหตุผลหลักเลยครับว่าทำไมคนมีของดีอย่างคุณถึงยังไปไม่ถึงฝั่งฝันสักทีไม่ใช่เพราะคุณไม่มีดวงไม่ใช่เพราะคุณไม่มีความสามารถแต่เป็นเพราะคุณฉลาดเกินไปในเรื่องที่ไม่ควรฉลาดครับคุณใช้สมองมาฆ่าตัวตนที่แท้จริงของตัวเองคุณต้องเข้าใจกฎข้อนี้ให้ดีเลยนะครับกากบาทกลางฝ่ามือถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณใช้นำทางครับไม่ใช่เอาไว้ถกเถียงหน้าที่ของมันคือการเป็นเข็มทิศที่ชี้บอกทิศเหนือทันทีที่คุณหลงป่าแต่สิ่งที่คุณกำลังทำคือคุณยืนถือเข็มทิศแล้วตะโกนเถียงกับเข็มทิศว่าแน่ใจนะว่าทิศเหนือทำไมเข็มมันชี้ไปทางนั้นล่ะทางนี้ทางลาดเดินง่ายกว่านะสุดท้ายคุณก็เดินไปตามทางที่สมองบอกว่าเดินง่ายแล้วคุณก็หลงทางความน่าเสียดายที่สุดของคนกลุ่มนี้คือคุณมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ยอดเยี่ยมให้คนอื่นได้เสมอ
เพราะเวลาคนอื่นมาปรึกษาคุณใช้เซนส์มองปัญหาของเขาแบบคนนอกคุณเลยเห็นทางออกชัดเจนและแนะนำเขาได้แม่นยำแต่พอเป็นเรื่องของตัวเองความกลัวและความกังวลมันเข้ามาแจมด้วยสมองคุณเลยปั่นป่วนคิดวนไปวนมาหาทางออกไม่เจอทั้งที่คำตอบมันวางอยู่ตรงหน้าตั้งแต่วินาทีแรกแล้วดังนั้นถ้าถามว่าอะไรคือศัตรูตัวฉกาจที่สุดของคนมีกากบาทคำตอบไม่ใช่คู่แข่งทางธุรกิจไม่ใช่เศรษฐกิจไม่ดีและไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรที่ไหนหรอกครับแต่มันคือความคิดมากของตัวคุณเองนั่นแหละครับความท้าทายของคุณในชาตินี้ไม่ใช่การพยายามหาความรู้เพิ่มหรือหาเหตุผลมาซัพพอร์ตให้มากขึ้นนะครับแต่โจทย์ของคุณกลับตลปัดเลยครับสิ่งที่คุณต้องทำคือการเรียนรู้ที่จะคิดให้น้อยลงแล้วรู้สึกให้มากขึ้นคุณต้องกล้าที่จะกระโดดตามเสียงหัวใจตัวเองดูบ้างโดยไม่ต้องพกไม้บรรทัดหรือเครื่องคิดเลขติดตัวไปทุกครั้งฟังดูเหมือนง่ายนะครับแต่สำหรับคนช่างคิดอย่างเราการบอกให้หยุดคิดนี่มันยากยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาอีกใช่ไหมล่ะครับเพราะสมองมันถูกฝึกมาให้ระวังตัวให้กลัวความผิดพลาดแต่เชื่อเถอะครับว่าถ้าคุณสามารถหาวิธีดัดหลังสมองตัวเองได้แค่เพียงเสี้ยววินาทีที่คุณกล้าตัดวงจรความกลัวแล้วกระโดดทำตามเสียงหัวใจดูสักครั้งนั่นแหละครับคือวินาทีที่เส้นกากบาทบนมือคุณจะหยุดเป็นแค่เส้นลายมือแล้วกลายเป็นเข็มทิศนำทางชีวิตคุณอย่างแท้จริงครับต่อเนื่องจากเรื่องความเร็วของความคิดนะครับมีความลับทางวิทยาศาสตร์สมองข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากและมันเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขรหัสลับของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือโดยเฉพาะนั่นคือความลับเรื่องเวลาครับคุณเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เซนส์หรือสัญชาตญาณของคุณมันทำงานมันมักจะมาเร็วและไปเร็วมากเหมือนสายฟ้าแลบปิ๊งแวบขึ้นมาในหัวปุ๊บถ้าคุณไม่รีบคว้าไว้เผลอแป๊บเดียวมันก็หายไปแล้วถูกแทนที่ด้วยความลังเลสงสัยทันทีนักจิตวิทยาเขาค้นพบว่าช่วงเวลาทองที่คุณจะเปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นการกระทำได้นั้นมันมีอายุไขสั้นกุดเพียงแค่5 วินาทีเท่านั้นครับทำไมต้อง5 วินาทีลองจินตนาการว่าสมองของคุณมีระบบ Safety Cut หรือเบรกฉุกเฉินติดตั้งอยู่ครับหน้าที่ของมันคือการปกป้องคุณจากความเสี่ยงจากความขายหน้าหรือจากความผิดหวังทันทีที่คุณมีความคิดแผลงๆหรือมีความคิดริเริ่มใหม่ๆผุดขึ้นมาเช่นฉันจะยกมือเสนอไอเดียในที่ประชุมหรือฉันจะโทรหาลูกค้าคนนี้ตอนนี้เลยวินาทีที่1ใจคุณจะพองโตรู้สึกฮึกเหิมวินาทีที่2สมองส่วนเหตุผลเริ่มตื่นเอ๊ะจะดีเหรอวินาทีที่3ความกลัวเริ่มทำงานถ้าเขาปฏิเสธล่ะถ้าพูดผิดล่ะวินาทีที่4ข้ออ้างสารพัดเริ่มหลั่งไหลเข้ามาเอาไว้ก่อนดีกว่ายังไม่พร้อมวินาทีที่5ปังประตูแห่งโอกาสปริดตายคุณตัดสินใจไม่ทำเห็นภาพไหมครับนี่คือกระบวนการที่สมองฆ่าหัวใจที่เกิดขึ้นวนเวียนอยู่ในหัวเราวันละหลายร้อยรอบและสำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือซึ่งมักจะมีไอเดียดีๆผุดขึ้นมาบ่อยกว่าคนอื่นคุณก็มักจะถูกระบบนี้ฆ่าตายบ่อยกว่าคนอื่นเช่นกันดังนั้นวิธีเดียวที่จะเปิดสวิตช์พลังของคุณได้คือคุณต้องเร็วกว่าสมองครับมีเทคนิคง่ายๆระดับโลกที่เรียกว่า The 5-second rule หรือกฎ5 วินาทีวิธีการคือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกเอะใจหรือมีไอเดียปิงแวบขึ้นมาอย่ารอให้สมองทันตั้งตัวครับให้คุณนับถอยหลังในใจทันทีเหมือนการปล่อยจรวด5 4 3 2 1แล้วลุยต้องนับถอยหลังนะครับ5 4 3 2 1เพราะการนับถอยหลังมันเป็นการไปขัดจังหวะวงจรความคิดเดิมๆของสมองครับปกติสมองเราจะชอบคิดวนเวียนลูปแต่พอเราบังคับให้มันนับเลขถอยหลังมันต้องใช้สมาธิมาโฟกัสที่ตัวเลข
ทำให้มันลืมที่จะสร้างข้ออ้าง และพอถึงเลขหนึ่งร่างกายของคุณจะถูกกระตุ้นให้พร้อมขยับตัวโดยอัตโนมัติสำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือกฎข้อนี้เปรียบเสมือนคาถาปลุกเสกเลยครับ ครั้งหน้าเวลาคุณขับรถอยู่แล้วจู่ๆก็นึกถึงหน้าเพื่อนเก่าคนหนึ่งขึ้นมาได้อย่ารอครับนับ5 4 3 2 1แล้วกดโทรออกหาเขาเลยถ้าปลอดภัยนะครับหรือเวลาเดินผ่านแผงหนังสือแล้วรู้สึกสะดุดตากับหนังสือเล่มหนึ่ง5 4 3 2 1เดินเข้าไปหยิบเลยครับเชื่อไหมครับว่าการกระทำเล็กๆที่เกิดจากความรวดเร็วพวกนี้แหละมักจะนำพาโชคดีมหาศาลมาให้มีหลายคนนะครับที่ได้งานโปรเจกต์ใหญ่เพียงเพราะเขากล้าโทรหาลูกค้าในวินาทีที่นึกถึงหรือบางคนรอดตายจากอุบัติเหตุเพราะแวบแรกเขารู้สึกไม่ดีแล้วเขานับ5 4 3 2 1ตัดสินใจเลี้ยวรถกลับบ้านทันทีโดยไม่ลังเลจำไว้นะครับกากบาทบนมือคุณมันคือเสาอากาศรับสัญญาณแต่การนับ5 4 3 2 1มันคือการกดปุ่ม Enter เพื่อยืนยันคำสั่งครับถ้ามีแต่เสาอากาศแต่ไม่เคยกด Enter ข้อมูลดีๆที่ส่งมาจากฟ้าก็เป็นแค่ขยะข้อมูลที่ลอยผ่านไปแต่การใช้กฎนี้ก็ต้องมีสติกำกับด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอะอะก็ลุยแหลกโดยไม่ดูตาม้าตาเรือและที่สำคัญที่สุดมันมีของแสลงบางอย่างครับที่เปรียบเสมือนยาพิษสำหรับคนที่มีลายมือแบบนี้ถ้าคุณเผลอไปยุ่งกับมันเมื่อไหร่ต่อให้นับเลขเร็วแค่ไหนเรดาร์ของคุณจะพังพลังหดหายกลายเป็นคนธรรมดาที่หลงทางทันทีสิ่งต้องห้ามเหล่านั้นคืออะไรและทำไมมันถึงมีอิทธิพลกับสมองของคุณขนาดนั้นเรื่องนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องระวังยิ่งชีพเลยล่ะครับเคยได้ยินประโยคที่ว่าของดีมีวันเสื่อมไหมครับหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือหรือการเกิดมาพร้อมกับ Six Sense นั้นเป็นเหมือนรอยสักที่จะอยู่ติดตัวเราไปตลอดชีวิตไม่ว่าจะทำตัวเหลวไหลยังไงพลังนี้ก็จะยังอยู่แต่ความจริงที่น่าตกใจก็คือพรสวรรค์พวกนี้หายไปได้นะครับแถมหายไปง่ายกว่าที่คิดด้วยในทางจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์ทางสมองสัญชาตญาณหรือความแม่นยำในการตัดสินใจของคุณมันทำงานได้ดีที่สุดในสภาวะที่สมองโปร่งโล่งและซื่อตรงครับเหมือนน้ำในลำธารที่นิ่งสนิทเราถึงจะมองเห็นตัวปลาที่ว่ายอยู่ก้นบึ้งได้แต่มีพฤติกรรมอยู่สองอย่างครับที่เปรียบเสมือนการโยนก้อนหินลงไปกวนน้ำให้ขุ่นคลักจนคุณมองไม่เห็นอะไรอีกเลยศัตรูตัวฉกาจหมายเลขหนึ่งคือการโกหกครับเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องศีลธรรมหรือเรื่องบาปบุญคุณโทษนะครับแต่มันคือเรื่องของกลไกสมองล้วนๆลองจินตนาการดูนะครับเวลาที่เราพูดความจริงสมองเราทำงานเป็นเส้นตรงครับคือคิดแบบไหนพูดออกไปแบบนั้นมันใช้พลังงานน้อยมากสมองเลยเหลือพื้นที่ว่างแรมเอาไว้ประมวลผลเรื่องสัญชาตญาณแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มโกหกไม่ว่าจะโกหกเพื่อเอาตัวรอดโกหกเพื่อสร้างภาพหรือแม้แต่การผิดคำพูดกับคนอื่นสมองของคุณจะต้องทำงานหนักขึ้นเป็น2 เท่าทันทีครับเพราะมันต้องสร้างโลกสมมุติขึ้นมาทับซ้อนโลกความจริงต้องคอยจำว่าพูดอะไรไปบ้างต้องคอยระวังไม่ให้ความแตกเสียงรบกวนในหัวที่เกิดจากการโกหกนี่แหละครับมันจะดังลั่นจนกลบเสียงกระซิบเบาๆของสัญชาตญาณไปจนหมดโดยเฉพาะคนที่มีกากบาทที่มือขวาหรือคนที่มีวาจาสิทธิ์การรักษาสัจจะคือหัวใจสำคัญของพลังคุณเลยครับถ้าคุณเป็นคนกลับกรอกพูดอย่างทำอย่างจิตใต้สำนึกของคุณจะเริ่มสับสนและเลิกเชื่อฟังคำสั่งของคุณครับจากที่เคยพูดแล้วศักดิ์สิทธิ์พูดแล้วคนเชื่อถือกลายเป็นพูดแล้วไร้น้ำหนักไม่มีใครฟังเหมือนแบตเตอรี่เสื่อมสภาพศัตรูตัวฉกาจหมายเลข2คือสิ่งมึนเมาครับหลายคนอาจจะแย้งว่าอ้าวเห็นศิลปินบางคนพอดื่มแล้วไอเดียกระฉูดนะหรือดื่มแล้วจะได้กล้าพูดความจริงแต่สำหรับคนที่มีเส้นกากบาทหรือคนที่มีระบบรับสัมผัสไว
แอลกอฮอล์และยาเสพติดคือยาพิษที่ร้ายแรงที่สุดครับเพราะธรรมชาติของคุณคือคนที่มีประตูมิติเปิดกว้างกว่าคนอื่นอยู่แล้วคุณรับรู้สิ่งต่างๆได้ไวการไปเติมสารกระตุ้นหรือสิ่งกดประสาทเข้าไปมันเหมือนคุณไปเร่งเสียงลำโพงจนลำโพงแตกครับแทนที่คุณจะได้รับสัญญาณที่ชัดเจนกลายเป็นว่าคุณได้รับแต่สัญญาณขยะคุณอาจจะเห็นภาพหลอนคุณอาจจะหูแว่วหรือคุณอาจจะได้รับพลังงานลบเข้ามาแทนที่สติปัญญาอาการผีเข้าหรืออาการควบคุมตัวเองไม่ได้มักจะเกิดขึ้นง่ายมากกับคนมีของที่ขาดสติเพราะตอนที่คุณเมายามเฝ้าประตูของคุณหลับครับใครจะเดินเข้าเดินออกในใจคุณก็ได้อันตรายมากๆและที่น่ากลัวที่สุดคือเมื่อคุณทำสองสิ่งนี้บ่อยๆเส้นกากบาทบนมือของคุณอาจจะยังมองเห็นอยู่ก็จริงแต่มันจะกลายเป็นแค่รอยแผลเป็นที่ไร้ความหมายครับคุณจะกลายเป็นคนขี้ระแวงแทนที่จะเป็นคนมีเซนส์คุณจะกลายเป็นคนตัดสินใจผิดพลาดซ้ำซากแทนที่จะเป็นคนมองการไกลและชีวิตที่เคยรู้สึกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็จะเริ่มรู้สึกเหมือนโดนทิ้งให้โดดเดี่ยวดังนั้นถ้าคุณรู้ตัวว่าเป็นคนมีของการดูแลรักษาใจให้สะอาดและการรักษาศีลโดยเฉพาะข้อการพูดและข้อสุราไม่ใช่เรื่องของคนหัวโบราณครับแต่มันคือคู่มือการใช้งานที่ถูกต้องเพื่อให้เรดาร์ของคุณยังคงความคมชัดระดับ 4K อยู่เสมอลองสำรวจตัวเองดูนะครับว่าช่วงนี้ที่รู้สึกดวงตกตัดสินใจพลาดหรือรู้สึกใจขอไม่ดีเป็นเพราะเราเผลอไปทำของแสลง2 ข้อนี้บ้างหรือเปล่าถ้าใช่ก็แค่หยุดแล้วกลับมาตั้งหลักใหม่ครับเครื่องรับสัญญาณของคุณมันซ่อมแซมตัวเองได้เสมอขอแค่คุณกลับมาดูแลมันดีๆครับเคยไหมครับที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นมนุษย์เป็ดที่ทำได้ทุกอย่างแต่ไม่สุดสักทางหรือบางทีก็รู้สึกว่าตัวเองอินกับความรู้สึกของคนอื่นมากเกินไปจนทำงานที่ต้องแข่งขันเชื่อเฉือนกับใครไม่ค่อยไหวถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับสำหรับคนที่มีกากบาทกลามฝ่ามือต้องเข้าใจก่อนครับว่าธรรมชาติของคุณไม่ได้ถูกออกแบบมาเป็นหุ่นยนต์ที่ทำตามคำสั่งเป๊ะๆแต่คุณถูกออกแบบมาเป็นฮิวแมนหรือมนุษย์ที่มีหัวใจมีความละเอียดอ่อนและมีพลังงานพิเศษบางอย่างที่ต้องระบายออกดังนั้นอาชีพที่จะทำให้คุณรุ่งโรจน์ได้จริงๆไม่ใช่อาชีพที่เงินเดือนเยอะที่สุดหรอกครับแต่เป็นอาชีพที่ยอมให้คุณได้ใช้พรสวรรค์ของคุณตั้งหากเราลองมาแยกดูกันชัดๆอีกทีนะครับระหว่างทีมมือซ้ายกับทีมมือขวาว่าทางของใครจะไปทางไหนดีเริ่มที่ทีมมือซ้ายหรือทีมสัญชาตญาณและมรดกเก่ากันก่อนครับด้วยความที่คุณเป็นคนเซนส์ไวเข้าใจความรู้สึกคนเก่งและมีความเชื่อมโยงกับธรรมชาติหรือสิ่งลี้ลับได้ดีงานที่เหมาะกับคุณที่สุดคือสายงานประเภทนักเยียวยาฮีเลอร์หรือผู้ชี้ทางครับลองสังเกตตัวเองดูนะครับคุณมีความสุขไหมเวลาได้เห็นคนอื่นหายทุกข์คุณชอบไหมเวลาได้ให้คำปรึกษาแล้วเพื่อนสบายใจถ้าใช่อาชีพอย่างแพทย์พยาบาลนักจิตวิทยาหรือครูบาอาจารย์คือเวทีของคุณเลยครับเพราะคนไข้หรือลูกศิษย์จะรู้สึกอุ่นใจเป็นพิเศษเวลาอยู่ใกล้คุณโดยที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรเลยหรือถ้าใครรู้สึกว่าไม่อยากยุ่งกับคนเยอะๆเชื่อไหมครับว่าคนมือซ้ายมักจะมือเย็นปลูกต้นไม้ขึ้นอาชีพเกษตรกรนักจัดสวนหรืออะไรที่เกี่ยวกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็เป็นอีกทางที่ทำให้คุณรวยเงียบๆได้ครับเพราะคุณสื่อสารกับธรรมชาติรู้เรื่องส่วนใครที่ชอบทางสายมูหมอดูนักโหราศาสตร์หรือสินแสก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจครับเพราะคุณมีฐานข้อมูลเก่าแน่นปึกเป็นทุนเดิมอยู่แล้วต่อมาที่ทีมมือขวาหรือทีมนักสร้างและวาจาศิษย์ครับกลุ่มนี้บุคลิกจะต่างออกไปหน่อยครับคุณเป็นสายลุยสายประทะและมีปากเป็นอาวุธสำคัญงานที่เหมาะกับคุณคือสายงานที่ต้องใช้การเจรจาและการตัดสินใจครับ
คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการหัวหน้าทีมหรือผู้บริหารเพราะในยามวิกฤตที่คนอื่นสติแตกคุณจะเป็นคนเดียวที่นิ่งและกล้าฟันธงหรืออาชีพอย่างทนายความนักการทูตนักขายมือทองหรือแม้แต่นักพูดสร้างแรงบันดาลใจงานพวกนี้ต้องการคนที่มีพลังจิตเข้มแข็งแบบคุณครับคำพูดของคุณสามารถโน้มน้าวให้คนควักเงินจ่ายหรือเปลี่ยนใจคนจากร้ายกลายเป็นดีได้ง่ายๆเลยแต่เดี๋ยวก่อนครับไม่ว่าคุณจะอยู่ทีมซ้ายหรือทีมขวาหรือจะมีกากบาททั้งสองมือมันมีเคล็ดลับวิชาข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะขีดเส้นใต้เอาไว้เลยครับเป็นเหมือนกฎทองของคนลายมือนี้นั่นคือไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรจะขายก๋วยเตี๋ยวจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์หรือจะเป็น CEO หัวใจสำคัญที่จะทำให้กราฟชีวิตคุณพุ่งทะยานก็คือคุณต้องใส่เป็นความเป็นผู้ให้ The Giver ลงไปในงานของคุณเสมอครับทำไมต้องให้เพราะพลังงานของกากบาทมันทำงานเหมือนน้ำผุครับน้ำผุจะสวยงามและมีพลังได้ก็ต่อเมื่อมันมีการไหลออกตลอดเวลาถ้าคุณทำงานเพื่อหวังจะกอบโกยอย่างเดียวหวังแต่กำไรหวังแต่เงินเดือนน้ำพุของคุณจะตันครับชีวิตจะเริ่มติดขัดมีเงินแต่ไม่มีความสุขป่วยออดแอดแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปลี่ยน mindset นิดเดียวจากฉันจะได้อะไรจากลูกค้าเป็นฉันจะช่วยแก้ปัญหาอะไรให้ลูกค้าได้บ้างจากทำยังไงให้รวยเร็วที่สุดเป็นทำยังไงให้สินค้าเรามีประโยชน์กับคนที่สุดเชื่อไหมครับว่าทันทีที่คุณเริ่มให้ประตูแห่งโอกาสมันจะเปิดออกกว้างแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลยคนที่มีกากบาทที่รวยระดับมหาเศรษฐีทุกคนที่ผมเคยศึกษาประวัติมาเขาไม่ได้รวยจากการไล่ล่าเงินครับแต่เขารวยจากการไล่ล่าความสำเร็จของคนอื่นยิ่งเขาทำให้คนอื่นชีวิตดีขึ้นได้มากเท่าไหร่เงินทองและความมั่งคั่งก็ยิ่งไหลกลับคืนมาหาเขามากเท่านั้นเป็นกฎแห่งการแลกเปลี่ยนที่ยุติธรรมที่สุดในจักรวาลครับดังนั้นลองกลับมาทบทวนงานที่ทำอยู่ตอนนี้ดูนะครับถ้ามันยังไม่ใช่ก็ไม่ได้แปลว่าต้องลาออกวันนี้พรุ่งนี้นะครับแค่ลองเติมเจตนาของให้ลงไปในหน้าที่เล็กๆของคุณดูเริ่มจากยิ้มให้เพื่อนร่วมงานหรือตั้งใจทำงานชิ้นนี้ให้ดีที่สุดเพื่อคนที่จะมาใช้ต่อแค่นี้คุณก็เริ่มเดินถูกทางแล้วครับเคยไหมครับที่บางครั้งคุณก็รู้สึกสงสัยตัวเองว่าทำไมฉันถึงต้องไปรับรู้เรื่องชาวบ้านเยอะแยะขนาดนี้ด้วยนะลองนึกย้อนดูสิครับไม่ว่าคุณจะย้ายไปที่ไหนหรือย้ายไปทำงานแผนกไหนมันจะต้องมีใครสักคนหรือหลายคนที่ชอบเดินเข้ามาหาคุณแล้วก็ระบายความทุกข์ให้ฟังบางทีเป็นเพื่อนร่วมงานที่ไม่ค่อยสนิทบางทีเป็นป้าแม่บ้านหรือหนักสุดคือคนแปลกหน้าที่เจอกันบนรถเมล์จู่ๆเขาก็เล่าเรื่องชีวิตรันทดให้คุณฟังเฉยเลยแล้วแปลกไหมครับที่คุณก็ดันตั้งใจฟังเขาซะด้วยแถมบางทีให้คำแนะนำดีๆกลับไปจนเขาตาโตแล้วบอกว่าขอบคุณนะสบายใจขึ้นเยอะเลยคุณอาจจะคิดว่าก็ฉันเป็นคนใจดีมั้งหรือฉันแค่ว่างพอดีแต่ในมุมมองของเรื่องพลังงานและจิตวิญญาณนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับแต่มันคือ job description หรือหน้าที่ความรับผิดชอบหลักของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเลยล่ะครับหน้าที่นั้นเราเรียกกันง่ายๆว่าการเป็นสะพานครับลองจินตนาการภาพตามผมนะครับโลกใบนี้มีคนที่มีความทุกข์มีความสับสนมีความมืดมนอยู่ในใจเยอะมากเปรียบเหมือนคนที่กำลังจมน้ำหรือหลงทางอยู่ในป่าในขณะเดียวกันจักรวาลหรือธรรมชาติก็มีพลังงานแห่งความช่วยเหลือมีไอเดียดีๆมีความเมตตาลอยวนเวียนอยู่ข้างบนเต็มไปหมดแต่ปัญหาคือคนที่กำลังทุกข์เขาจูนไม่ติดครับคลื่นเขารบกวนเขาเลยรับความช่วยเหลือไม่ได้นี่แหละครับคือคิวของคุณด้วยความที่คุณมีเสาอากาศพิเศษอยู่บนฝ่ามืออย่างที่เราคุยกันในตอนแรกๆคุณเลยเปรียบเสมือนตัวกลางหรือสะพานเชื่อมที่สมบูรณ์แบบที่สุดคุณมีหน้าที่รับสารดีๆจากข้างบนอาจจะเป็นคำพูดปลอบใจที่จู่ๆก็ผุดขึ้นมาในหัวอาจจะเป็นรอยยิ้มที่จริงใจ
หรืออาจจะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆที่คุณรู้สึกอยากหยิบยื่นให้ขอทานคนนั้นแล้วส่งต่อสิ่งเหล่านี้ลงไปให้ถึงมือคนที่กำลังต้องการมันนี่คือความหมายที่แท้จริงของคำว่าคนมีบุญครับไม่ได้แปลว่าคุณต้องถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหรือนอนกินบนกองทองแต่แปลว่าคุณมีต้นทุนทางจิตใจที่แบ่งปันให้คนอื่นได้ต่างหากและมีความลับสุดยอดอยู่อีกข้อหนึ่งที่คนเป็นสะพานส่วนใหญ่ไม่รู้คือหลายคนมักจะกลัวว่าเฮ้ยถ้าเราไปรับฟังความทุกข์คนอื่นมากๆตัวเราจะแย่เอานะเราจะโดนสูบพลังไปจนหมดไหมคำตอบคือถ้าคุณทำถูกวิธีคุณจะไม่มีวันหมดแรงครับตรงกันข้ามคุณจะยิ่งแข็งแรงขึ้นด้วยซ้ำในทางวิทยาศาสตร์มีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Helper's High ครับเขาค้นพบว่าเวลาที่เราได้ช่วยเหลือใครสักคนด้วยใจที่บริสุทธิ์จริงๆไม่ได้หวังหน้าตาไม่ได้หวังผลตอบแทนสมองของเราจะหลั่งสารความสุขออกมาชุดใหญ่พวกเอนโดรฟินและออกซิโทซินสารพวกนี้แหละครับคือยาอายุวัฒนะชั้นดีที่จะช่วยซ่อมแซมเซลล์ในร่างกายคุณช่วยลดความเครียดและทำให้หน้าตาคุณผ่องใสมีออร่าดังนั้นกฎเหล็กของการเป็นสะพานคืออย่าเป็นสะพานตันครับเวลาคุณรับความช่วยเหลือมาแล้วส่งต่อออกไปพลังงานดีๆมันจะไหลผ่านตัวคุณชะล้างตะกอนความทุกข์ในใจคุณออกด้วยคุณจะรู้สึกอิ่มเอิบรู้สึกว่าตัวเองมีค่าและมีความหมายนั่นแหละครับคือค่าจ้างที่คุ้มค่าที่สุดของภารกิจนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรับสิ่งดีๆมาแล้วเก็บไว้คนเดียวหรือคุณเห็นคนเดือดร้อนแล้วคุณเมินเฉยทั้งที่ใจบอกให้ช่วยพลังงานมันจะอั้นครับเหมือนน้ำนิ่งที่เน่าเสียคุณจะเริ่มรู้สึกอึดอัดหงุดหงิดและสุดท้ายเส้นกากบาทของคุณก็จะค่อยๆเลือนหายไปกลายเป็นแค่เส้นลายมือยุ่งธรรมดาเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตมันติดขัดจังเลยงานก็ไม่เดินเงินก็ไม่มาลองเปลี่ยนโฟกัสดูไหมครับลองมองไปรอบๆตัวดูสิว่ามีใครที่กำลังต้องการสะพานบ้างอาจจะเป็นลูกน้องที่กำลังหมดไฟอาจจะเป็นเพื่อนที่กำลังอกหักหรืออาจจะเป็นหมาแมวจรจัดแถวบ้านไม่ต้องรอให้รวยล้นฟ้าแล้วค่อยทำนะครับเพราะสะพานไม้เก่าๆก็พาคนข้ามฝั่งได้เหมือนกันแค่คุณเอ่ยปากถามไถ่เขาว่ากินข้าวยังหรือมีอะไรให้ช่วยไหมเชื่อไหมครับว่าวินาทีนั้นแหละคุณกำลังกดปุ่ม Activate ให้เส้นกากบาทบนมือคุณเปล่งแสงทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วครับแล้วคุณจะตกใจว่าทันทีที่คุณเริ่มทำหน้าที่สะพานสิ่งดีๆที่คุณตามหามาทั้งชีวิตมันจะเริ่มไหลข้ามสะพานกลับมาหาคุณเองแบบที่คุณไม่ต้องร้องขอเลยเราเดินทางร่วมกันมาจนถึงหน้าสุดท้ายของบันทึกเล่มนี้แล้วตอนนี้ผมอยากให้คุณลองวางทุกอย่างลงแล้วยกฝ่ามือทั้งสองข้างขึ้นมาตรงหน้าอีกครั้งมองดูอย่างพินิจพิเคราะห์จากตอนแรกที่เรามองหาแค่เส้นกากบาทมองหาแค่เครื่องหมายความโชคดีแต่ตอนนี้คุณเห็นอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างไหมครับคุณอาจจะกำลังมองเห็นร่องรอยการเดินทางของชีวิตตัวเองเส้นสมองที่ยาวเหยียดเกิดจากการที่คุณผ่านการคิดและแก้ปัญหามานับไม่ถ้วนเส้นใจที่ลึกชัดเกิดจากความรักและความผิดหวังที่คุณก้าวผ่านมาได้และเส้นกากบาทตรงกลางนั้นมันไม่ใช่แค่เครื่องรางของขลังแต่มันคืออนุสาวรีย์แห่งความเข้มแข็งที่ยืนยันว่าคุณมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่และมีสัญชาตญาณที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนแต่มีความลับข้อสุดท้ายที่ผมอยากจะกระซิบประทับไว้ในใจของคุณก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปครับในทางวิทยาศาสตร์การแพทย์มีความจริงข้อหนึ่งที่น่าทึ่งมากครับคือเส้นลายมือของมนุษย์เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาครับทุกๆ6 เดือนเส้นบนมือคุณจะมีการขยับเปลี่ยนทิศทางหรือมีความลึกความตื้นที่ไม่เหมือนเดิมมันเปลี่ยนไปตามพฤติกรรมตามความคิดและตามการกระทำของคุณในช่วงเวลานั้นๆ
นั่นหมายความว่ายังไงรู้ไหมครับมันหมายความว่าไม่ว่าวันนี้บนมือคุณจะมีกากบาทหรือไม่หรือหมอดูจะทำนายถ่ายทักว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไงสุดท้ายแล้วอำนาจในการกำหนดชะตาชีวิตไม่ได้อยู่ที่เส้นพวกนั้นเลยครับแต่อำนาจที่แท้จริงอยู่ที่การกระทำของคุณในวินาทีนี้ต่างหากถ้าคุณมีกากบาทแต่คุณนอนรอวาสนาไม่ยอมลุกขึ้นมาทำมาหากินไม่ยอมเป็นผู้ให้เส้นนั้นก็จะค่อยๆจางหายไปกลายเป็นแค่รอยยับธรรมดาแต่ในทางกลับกันต่อให้คุณเกิดมาลายมือว่างเปล่าแต่ถ้าคุณหมั่นฝึกฝนสติฝึกฟังเสียงหัวใจตัวเองและหมั่นสร้างประโยชน์ให้ผู้คนเชื่อไหมครับว่าวันหนึ่งเส้นสายลายมือใหม่ๆที่สวยงามมันจะค่อยๆปรากฏขึ้นมาเองเพื่อเป็นหลักฐานความสำเร็จของคุณดังนั้นจงจำไว้เสมอนะครับว่าฝ่ามือของคุณคือกระดาษและการกระทำของคุณคือปากกาอย่าปล่อยให้เส้นลายมือมากำหนดชีวิตคุณแต่จงใช้ชีวิตของคุณกำหนดเส้นลายมือครับหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นเข็มทิศที่ซ่อนอยู่ในมือของคุณชัดเจนขึ้นและกล้าที่จะใช้พลังพิเศษในตัวคุณออกไปสร้างตำนานชีวิตในแบบของคุณเองนะครับแล้วคุณล่ะครับหลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจบแล้วคุณสำรวจมือตัวเองแล้วพบว่าอยู่ทีมไหนทีมซ้ายที่แม่นยำทีมขวาที่วาจาศิษย์หรือทีมสองมือผู้เสียสละลองพิมพ์คอมเมนต์บอกเล่าประสบการณ์เซนส์แรงของคุณไว้ด้านล่างหน่อยนะครับผมรออ่านเรื่องราวตื่นเต้นของคุณอยู่และถ้าคิดว่าเรื่องนี้มีประโยชน์หรือทำให้คุณนึกถึงเพื่อนคนไหนที่ชอบมีลางสังหรณ์แปลกๆอย่าลืมส่งต่อคลิปนี้ไปให้เขาฟังด้วยนะครับเขาจะได้เข้าใจและภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ผสมผสานความเชื่อจิตวิทยาและความจริงของชีวิตแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเคยไหมเอาไว้นะครับเพื่อที่คุณจะได้รับรู้เรื่องราวดีๆก่อนใครแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเคยไหมพอดแคสต์สวัสดีครับ